สวัสดีครับผมหนุ่มอยู่กับช่องหนุ่มสีมินนะครับวันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาเปลี่ยนที่อยู่สำหรับการส่งพินนะครับซึ่งก็ที่อยู่เดิมของเราเหมือนจะรอประมาณสัก3เดือนแล้วนะครับก็ยังไม่มีการส่งมานะครับซึ่งที่อยู่เดิมเราก็จะเป็นที่อยู่ที่ต่างจังหวัดนะครับซึ่งก็จะไกลเลยส่งช้าหรือว่ามาไม่ถึงสักทีก็เลย จะอัปเดตที่อยู่ใหม่นะครับซึ่งก็อยู่ในกรุงเทพนะครับ เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนที่อยู่กันครับ อันดับแรกนะครับก็มาที่หน้า Accent ของเรานะครับ ก็เลือกที่การชำระเงินนะครับ เพื่อที่จะเข้าไปเปลี่ยนตัวที่อยู่นะครับ กดเข้าไปเลยนะครับ พอเข้ามาถึงหน้านี้นะครับ ก็จะมีให้คลิกตรงตรวจสอบเพื่อยืนยันนะครับพอเราติ๊กเข้ามาปั๊บฝั่งขวามือก็จะขึ้นเป็นตัวใส่พินเรานะครับซึ่งเรายังไม่ได้พินนะครับเราก็เลยจะเปลี่ยนที่อยู่ก่อนเราก็เลือกส่งพินอีกครั้งนะครับคลิกเข้าไปเลยแล้วก็จะเด้งมาหน้านี้นะครับให้เราเลือกที่อัปเดตที่อยู่นะครับเพื่อให้เป็นที่อยู่ใหม่นะครับคลิกเข้าไปเลยครับพอมาหน้านี้นะครับเราก็คลิกแก้ไขตรงที่อยู่นะครับที่เป็นแท่งปากกานะครับให้เราคลิกเปลี่ยนที่อยู่ได้เลยนะครับการกรอกที่อยู่นะครับก็จะมีบรรทัดที่อยู่1ให้ใส่บ้านเลขที่นะครับบรรทัดที่2นะครับก็คือจะเป็นหมู่บ้านเขตแขวงนะครับส่วนชานเมืองเราก็ใส่ปกติว่าเราอยู่ตรงไหนเมืองก็ปกติเลยนะครับแล้วก็จังหวัดให้ใส่จังหวัดของเรานะครับแล้วก็ขวามือเป็นรหัสไปรษณีย์เสร็จแล้วก็ใส่เบอร์โทรให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็กดบันทึกนะครับพอบันทึกเสร็จแล้วนะครับหน้านี้ก็จะเด้งขึ้นมานะครับให้เราดูที่อยู่ของเราว่ามีการอัปเดตหรือยังนะครับพอเด้งขึ้นมาแล้วเราก็กดส่งพินอีกครั้งได้เลยนะครับพอเรากดส่งพินเรียบร้อยนะครับก็จะมีหน้ายืนยันตัวตนนะครับอัปเดตเป็นที่อยู่ใหม่ของเราเรียบร้อยแล้วนะครับพอเราอัปเดตอะไรเรียบร้อยก็จะมีอีเมลส่งมาหาเราว่าเราได้เปลี่ยนที่อยู่แล้วจะมีการส่งพินมาอีกทีนะครับทีนี้เราก็รอรับพินได้เลยนะครับเพื่อยืนยันที่อยู่ก็เรียบร้อยไปแล้วนะครับสำหรับการเปลี่ยนที่อยู่เพื่อรับพินนะครับก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเผื่อเรามีทริคดีๆมาฝากอีกทีนึงนะครับบ๊ายบาย